お休みいただいちゃったから。なんか難しいよね。あれは休み取れなかったもんでさ、すごい中途半端だよね、大事ですよ。なんとかなるもんじゃん。อะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะแดงเคยนี่พ่อเคยซื้อพ่อเคยไปซื้ออ๋อหลบใช่ไหมใช่บอกให้หลบจะได้วิ่งขอใบหนึ่งได้ไหมน้องแนทขอใบเดียวขอใบเดียวขอจ้าน้องแนทติดคู่นะติดคุณลุงตรงนี้แหละโทษนะชนแดงเลย 3โอเคสวยท่าเที่ยวก็สวยแล้วคนสวย โอเคอ้าวไปหลงให้ละมาเลย
바닥에 그래 거기 서봐. 양쪽에 앉아 놓을게. 빨리.น้ำอยู่ไหน มันจำได้ฉันจำไม่ได้มันบอกว่าขอเพียงสั้น
可以说。นี่ถ่ายนี้ถ่ายกลับไปปะเดี๋ยวเนี่ยไม่เอาหลบเอาออกไปเลยใช้กำลังเดินมาดิถูกสวยทำได้ไหมติดไหมเอาหมวกขึ้นมันไม่มีเหมือนหินหน้ากูดำเหมือนนี่แบบ交換口水啊！你咩？你幾多歲啊？仲唔識出嚟嘅？得啊！
สาม เดี๋ยวไม่ทัน หนึ่งสอง 기록사 못 쓴다 했어요. 아유, 그래. 기록사를 하면